มูไรผู้หนึ่งถูกพบเป็นศพอยู่ในป่าไผ่เงียบสงัดพยานทุกคนที่รู้เห็นเหตุร้ายนั้นเล่าเรื่องราวตามที่เกิดขึ้นในแบบของตนเองแต่เมื่อทุกคนเล่าเรื่องของตนออกมาแล้วปรากฏว่าคำให้การของทุกคนมีเหตุผลทว่าแตกต่างกันและพยานทุกคนผูกตัวเองเข้ากับเรื่องราวนี่คือเรื่องราวจากในป่าละเมาะเรื่องสั้นที่ตีพิมพ์ในต้นทศวรรษที่20โดยนักประพันธ์ริวโนสุเกะอาคุตากาวะแม้ว่าหลายคนจะรู้จักเรื่องสั้นเรื่องนี้จากเรื่องการสู้รบในชื่อที่ต่างออกไปอย่างราโชมอนในปี 1950 นักสร้างภาพยนตร์ชาวญี่ปุ่นอากิระคุโรซาวะนำงานเขียน2เรื่องของอาคุตากาวะมาดัดแปลงเป็นภาพยนตร์1เรื่องภาพยนตร์เรื่องนี้ทำให้โลกได้รู้จักการอุปมาทางวัฒนธรรมที่มีมาช้านานซึ่งเปลี่ยนความเข้าใจของเราในเรื่องความจริงความยุติธรรมและความทรงจำมนุษย์ปรากฏการณ์ราโชมอนอธิบายสถานการณ์ที่แต่ละคนมีการรับรู้ที่แตกต่างแต่เสมอภาคกันต่อเหตุการณ์เดียวกันมักจะใช้เพื่อเน้นย้ำถึงความไม่น่าเชื่อถือของพยานผู้เห็นเหตุการณ์ตามปกติปรากฏการณ์ราโชมอนจะเกิดขึ้นภายใต้2เงื่อนไขจำเพาะเงื่อนไขแรกไม่มีหลักฐานยืนยันว่าแท้จริงแล้วเกิดอะไรขึ้นเงื่อนไขที่2ถูกกดดันให้หาข้อสรุปบ่อยครั้งเกิดจากผู้มีอำนาจทางกฎหมายที่พยายามระบุความจริงตายตัวแต่ปรากฏการณ์ราโชมอนด้อยค่าแนวคิดเรื่องความจริงแท้เพียงหนึ่งเดียวในแหล่งข้อมูลอาคุตากาวะและคุโรซาวะใช้สื่อของพวกเขาเป็นเครื่องมือในการให้น้ำหนักคำให้การตัวละครทุกตัวอย่างเท่าเทียมกันเปลี่ยนพยานแต่ละคนให้กลายเป็นผู้บรรยายที่ไม่น่าเชื่อถือโดยไม่บอกใบ้ว่าใครให้ข้อมูลที่แม่นยำที่สุดคนดูจึงบอกไม่ได้ว่าควรเชื่อถือตัวละครใดในทางกลับกันคำให้การของแต่ละคนล้วนมีความเป็นความจริงและทิ้งให้ผู้ชมเคลือบแคลงการตัดสินโทษของตัวเองในขณะที่พวกเขาคาดเดาว่าใครเป็นคนปลิดชีพซามูไรคนนั้นบางคนหัวเสียกับเรื่องนี้เพราะคาดเดาโครงเรื่องผิดว่าปริศนาควรคลี่คลายอย่างไรแต่การปฏิเสธการนำเสนอคำตอบที่ชัดเจนช่วยให้ศิลปินหยิบความยุ่งเหยิงซับซ้อนของความจริงและความทรงจำมนุษย์มาถ่ายทอดนักประสาทวิทยาพบว่าเมื่อเราสร้างความทรงจำขึ้นการตีความข้อมูลที่มองเห็นของเราได้รับอิทธิพลมาจากประสบการณ์ก่อนหน้าและอคติภายในอคติบางเรื่องมีเอกลักษณ์และเป็นเรื่องเฉพาะบุคคลแต่อคติส่วนใหญ่เป็นสากลมากกว่ายกตัวอย่างเช่นอคติจากการยึดตนเองเป็นศูนย์กลางอาจส่งผลให้เราเปลี่ยนความทรงจำของตัวเองโดยไม่รู้ตัวให้เราเป็นพระเอกในการกระทำนั้นๆถึงแม้ว่าเราจะสามารถใส่ความทรงจำลงไปได้อย่างแม่นยำการเรียกความทรงจำกลับมาต้องใช้ข้อมูลใหม่ที่เปลี่ยนความทรงจำและเมื่อเรานึกถึงเหตุการณ์นั้นอีกครั้งเรามักจะจำความทรงจำที่สร้างขึ้นมามากกว่าประสบการณ์ที่แท้จริงปรากฏการณ์ทางจิตที่ซ่อนอยู่นี้หมายความว่าปรากฏการณ์ราโชมอนสามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่ในทางชีววิทยานักวิทยาศาสตร์ที่เริ่มใช้ชุดข้อมูลเดียวกันและใช้วิธีการวิเคราะห์แบบเดียวกันตีพิมพ์ผลลัพธ์แตกต่างกันอยู่บ่อยครั้งนักมนุษยวิทยามักต้องต่อกรกับผลกระทบของภูมิหลังส่วนตัวที่มีต่อมุมมองอย่างผู้เชี่ยวชาญกรณีหนึ่งที่มีชื่อเสียงคือนักมนุษยวิทยาเดินทางไปหมู่บ้านชาวเม็กซิโกในเตโปสลันนักวิจัยคนแรกอธิบายชีวิตคนในเมืองนั้นว่ามีความสุขและอิ่มเอมใจในขณะที่คนที่2บันทึกเอาไว้ว่าผู้คนที่นั่นหวาดระแวงและขุ่นเคืองใจนอกจากผู้เชี่ยวชาญแล้วปรากฏการณ์ราโชมอนยังสามารถส่งผลต่อคนทั่วไปได้ด้วยโดยเฉพาะเมื่อพูดถึงมุมมองต่อความเป็นไปที่ซับซ้อนของโลกตัวอย่างเช่นหลังการประชุมสุดยอดด้านความมั่นคงในปี 2015 ระหว่างสหรัฐอเมริกาและผู้นำจากรัฐอาหรับสื่อรายงานการประชุมแตกต่างกันออกไปราวฟ้ากับเหวบ้างบอกว่าดำเนินไปอย่างราบรื่นในขณะที่สื่ออื่นๆบอกว่าเป็นหายนะครั้งใหญ่การหมกมุ่นกับการหาคำตอบว่าทำไมเราจึงมีมุมมองที่แข่งขันกันก็น่าสนใจแต่คำถามที่สำคัญกว่าของปรากฏการณ์ราโชมอนอาจจะเป็นความจริงคืออะไรกันแน่มีสถานการณ์ที่ไม่มีความจริงตายตัวอยู่หรือเปล่าแง่มุมอื่นๆในเหตุการณ์เดียวกันบอกอะไรเราได้ในเรื่องของเวลาสถานที่และคนที่เกี่ยวข้องและเราจะสามารถตัดสินใจเป็นกลุ่มได้อย่างไรถ้าเราทุกคนไตร่ตรองด้วยข้อมูลภูมิหลังและอคติที่แตกต่างกันเช่นเดียวกับคำถามส่วนใหญ่มันไม่มีคำตอบตายตัวแต่สาระสำคัญที่มีมาช้านานของเรื่องราวจากอาคุตากาวะชี้ว่าการน้อมรับความคลุมเครือก็อาจจะมีคุณค่าป้อนความรู้ให้กับความคิดของคุณไปพร้อมกับเรียนรู้ถึงข้อดีสมัครสมาชิกช่องของเราหรือดูวิดีโอเหล่านี้สมองจะขอบคุณคุณ